สาธารณรัฐโกติวัวประเทศที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจรวดเร็วที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคแต่ประชากรเกือบครึ่งประเทศกลับต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดอยู่ใต้เส้นความยากจนท่ามกลางตึกระฟ้าในเขตเศรษฐกิจที่ได้รับการขนานนามว่าแมนฮัตตันแห่งแอฟริกาและความหอมหวานของช็อกโกแลตเด็กนับล้านคนติดอยู่ในวงจรแรงงานเพื่อผลิตวัตถุดิบป้อนตลาดโลกท่ามกลางสมรภูมิการเมืองที่ขับเคลื่อนด้วยความเกลียดชังทางชาติพันธุ์และการผูกขาดอำนาจทว่าในดินแดนแห่งนี้ปาฏิหาริย์แห่งสันติภาพกลับถูกจุดประกายขึ้นด้วยกีฬาฟุตบอลคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาเบื้องหลังความจริงของดินแดนแห่งนี้สาธารณรัฐโกติวัวหรือที่หลายๆคนคุ้นเคยกับประเทศที่มีชื่อว่าไอวอรี่โคสต์กันครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับสาธารณรัฐโกติวัวหรือไอวอรี่โคสต์ตั้งอยู่ในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกโดยมีชายฝั่งทอดยาวขนานไปกับมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือดินแดนแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่กว่า 322,463 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ 201.5 ล้านไร่ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ารัฐนิวเม็กซิโกของสหรัฐอเมริกาเพียงเล็กน้อยปัจจุบันมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 31.86 ล้านคนโดยศูนย์กลางการบริหารประเทศตั้งอยู่ที่เมืองหลวงยิมุสุโกรขณะที่ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและพาณิชยกรรมที่สำคัญที่สุดคือเมืองอาบิจานสังคมของโกติวัวมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและกลุ่มชาติพันธุ์โดยมีกลุ่มชาติพันธุ์หลักอย่างอากองคิดเป็น38%และวอลเตอิก22%ของประชากรประชาชนใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการควบคู่ไปกับภาษาถิ่นกว่า60ภาษาโดยมีภาษาดิยูลาเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันอย่างแพร่หลายในระดับท้องถิ่นภาพจำต่อทวีปแอฟริกามักเชื่อมโยงกับความแห้งแล้งแต่ภูมิศาสตร์ของโกติวัวมีสภาวะภูมิอากาศและระบบนิเวศวิทยาที่หลากหลายตั้งแต่เทือกเขาสูงทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือป่าฝนเขตร้อนที่อุดมสมบูรณ์ลากูนไปจนถึงแนวชายหาดทางตอนใต้ในแง่ของการพัฒนาเมืองอาบิจานมีความเจริญรุ่งเรืองในฐานะศูนย์กลางทางการเงินที่ทันสมัยมีตึกระฟ้าหนาแน่นในเขตธุรกิจปราโตจนได้รับการขนานนามว่าเป็นแมนฮัตตันแห่งแอฟริกาอย่างไรก็ตามภายใต้ภาพลักษณ์ความทันสมัยและตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศที่สูงถึงกว่า 8.6 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐโกติวัวกลับเต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำที่อย่างรากลึกความมั่งคั่งมหาศาลกระจุกตัวอยู่เพียงในเขตเมืองหลวงทิ้งให้ผู้คนในชนบทต้องเผชิญกับความแร้นแค้นและโครงสร้างพื้นฐานที่ล้าหลังความขัดแย้งในสังคมโกติวัวในปัจจุบันเป็นผลสืบเนื่องจากมรดกในยุคอาณานิคมในอดีตประเทศเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสได้ขีดเส้นพรมแดนสมมุติขึ้นมาบังคับให้ผู้คนจากต่างเผ่าพันธุ์และต่างความเชื่อกว่า60กลุ่มต้องเข้ามาอยู่ร่วมกันภายใต้รัฐชาติเดียวการขีดพรมแดนโดยไม่คำนึงถึงบริบททางประวัติศาสตร์ผนวกกับการใช้นโยบายแบ่งแยกแล้วปกครองได้สร้างรอยร้าวระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในยุคแรกหลังการได้รับเอกราชโกติวัวเข้าสู่ยุคทองของการพัฒนาเศรษฐกิจภายใต้การนำของประธานาธิบดีคนแรกเฟลิกซ์ อูฟูเอ บัวยีรัฐบาลใช้นโยบายดึงดูดแรงงานข้ามชาติจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างบูกินาฟาโซและมาลีเพื่อเข้ามาพัฒนาพื้นที่การเกษตรทางตอนใต้โดยเฉพาะการทำไร่โกโก้และกาแฟนโยบายนี้แม้จะสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดดแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งเรื่องที่ดินทำกินระหว่างชนพื้นถิ่นกับกลุ่มผู้เร่ร่อนชาวมอสซี่ที่อพยพเข้ามาจนนำไปสู่การปะทะจากกฎหมายที่ดินที่คลุมเครือและการแย่งชิงทรัพยากรจุดแตกหักที่รุนแรงที่สุดนั้นเริ่มต้นขึ้นหลังจากการตายของเฟลิกซ์ อูฟูเต บัวยีประกอบกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในตลาดโลกทำให้ประเทศสูญเสียศูนย์รวมจิตใจและเกิดการต่อสู้เพื่อสืบทอดอำนาจทางการเมืองความตึงเครียดนี้ระเบิดออกเป็นสงครามกลางเมืองครั้งแรกในปี 2002 ซึ่งแบ่งประเทศออกเป็น2ขั้วอย่างชัดเจน
พื้นที่ทางตอนเหนือตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังกบฏซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมที่มีฐานะยากจนและถูกทอดทิ้งทางการเมืองขณะที่พื้นที่ทางตอนใต้ถูกควบคุมโดยรัฐบาลซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวคริสต์เป็นศูนย์กลางอำนาจรัฐและมีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจมากกว่าฉากทัศน์ทางเศรษฐกิจของโกตดิวัวนั้นเต็มไปด้วยความซับซ้อนตัวเลขเศรษฐกิจมวลรวมของประเทศมีการขยายตัวเฉลี่ยในระดับสูงถึง6-7%อย่างต่อเนื่องปัจจัยขับเคลื่อนหลักนั้นมาจากการเป็นผู้ผลิตเม็ดโกโก้รายใหญ่ที่สุดโดยครองสัดส่วนถึง40%ของผลผลิตทั่วโลกเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของชาติในขณะที่ผู้บริโภคในประเทศตะวันตกจ่ายเงินเป็นจำนวนมากเพื่อซื้อช็อกโกแลตเกษตรกรรายย่อยในโกตดิวัวนับล้านคนกลับได้รับส่วนแบ่งผลกำไรที่น้อยมากครอบครัวเกษตรกรส่วนใหญ่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนขั้นรุนแรงโดยเฉลี่ยมีรายได้ไม่ถึง$1ต่อวันซึ่งไม่เพียงพอต่อการครองชีพขั้นพื้นฐานสภาวะความยากจนที่บีบคั้นได้กลายเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ก่อให้เกิดวิกฤตแรงงานเด็กจากรายงานพบว่ามีเด็กมากกว่า 1.56 ล้านคนในโกตดิวัวและกาน่าถูกใช้แรงงานในฟาร์มโกโก้เฉพาะในเขตโกตดิวัวนั้นมีสถิติด้านแรงงานเด็ก28.8% ในช่วงอายุ 10-14 ปีต้องออกจากโรงเรียนมาทำงานและส่วนใหญ่ต้องทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายวิกฤตนี้ยังทับซ้อนกับปัญหาเชิงโครงสร้างของเด็กไร้สัญชาติคลื่นผู้อพยพลี้ภัยสงครามจากประเทศเพื่อนบ้านประกอบกับระบบทะเบียนราษฎรที่ไม่รัดกุมส่งผลให้มีเด็กมากกว่า 520,000 คนในโกตดิวัวไม่มีใบสูติบัตรการขาดสถานะบุคคลทางกฎหมายทำให้เด็กเหล่านี้ถูกตัดสิทธิ์จากการศึกษาต่อในระดับมัธยมนำไปสู่การถูกผลักเข้าสู่วงจรการค้ามนุษย์การใช้แรงงานในภาคเกษตรกรรมและเหมืองแร่ผิดกฎหมายนอกจากนี้การรุกล้ำพื้นที่ป่าฝนเขตร้อนเพื่อขยายพื้นที่ปลูกโกโก้โดยเฉพาะในเขตอุทยานแห่งชาติไตได้นำไปสู่ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าอย่างรุนแรงปัญหานี้ทำลายระบบนิเวศที่เป็นแหล่งพึ่งพาสุดท้ายของสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์และส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนอกเหนือจากวิกฤตทางเศรษฐกิจและสังคมโกตดิวัวยังเผชิญกับความร้าวฉานทางการเมืองที่เกิดจากนโยบายชาตินิยมสุดโต่งที่เรียกว่าความเป็นโกตดิวัวนิยมแนวคิดนี้ถูกคิดค้นขึ้นโดยอดีตประธานาธิบดีองรีโกนองเบดีเยเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเมืองและต่อมาถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางกฎหมายโดยโรแบร์เกอีและโลรองคาบักโบเพื่อสกัดกั้นและตัดสิทธิ์ทางการเมืองของอลาซานวาดาราไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยกล่าวหาว่าเขามีสายเลือดต่างชาติจากฝั่งพ่อแม่จากการแข่งขันทางการเมืองได้ลุกลามกลายเป็นการสร้างความเกลียดชังทางเชื้อชาติแบ่งแยกประชาชนออกเป็นกลุ่มสายเลือดบริสุทธิ์ทางภาคใต้และกลุ่มคนต่างด้าวหรือคนอพยพทางภาคเหนือจนนำไปสู่ความรุนแรงระดับประเทศแม้เวลาจะล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันการเมืองโกตดิวัวก็ยังคงถูกครอบงำด้วยโครงสร้างการปกครองโดยกลุ่มผู้สูงอายุประธานาธิบดีอลัสซานวาตาราในวัย83 ปีได้อาศัยช่องโหว่ทางกฎหมายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อหลีกเลี่ยงการจำกัดวาระการดำรงตำแหน่งและสืบทอดอำนาจประธานาธิบดีเป็นสมัยที่ 4 อย่างต่อเนื่องการผูกขาดอำนาจของกลุ่มผู้นำสูงวัยการกีดกันพรรคฝ่ายค้านและระบบตุลาการที่ขาดความเป็นอิสระแต่จุดชนวนการประท้วงและการคว่ำบาตรทางการลงคะแนนเสียงส่งผลให้เกิดการปะทะกันจนมีผู้เสียชีวิตและอัตราผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งลดต่ำลงเหลือเพียง50-60%เสถียรภาพทางเศรษฐกิจในปัจจุบันจึงตั้งอยู่บนความเปราะบางพร้อมที่จะปะทุได้ทุกเมื่อย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ประเทศมีสงครามกลางเมืองท่ามกลางความขัดแย้งของสงครามกลางเมืองที่แบ่งแยกประเทศกีฬาฟุตบอลนั้นได้กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวโกตดิวัวทีมชาติฟุตบอลของพวกเขาหรือที่รู้จักกันในนามช้างดำประกอบไปด้วยนักเตะที่มาจากทั้งฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ผสมผสานความเชื่อและกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายเป็นสัญลักษณ์ที่พิสูจน์ว่าชาวโกตดิวัวสามารถยืนหยัดร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวได้เหตุการณ์ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปี 2005 ณ กรุงคาร์ทูมประเทศซูดานเมื่อทีมชาติโกตดิวัวนั้นสามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกในปี 2006 ได้เป็นครั้งแรกท่ามกลางบรรยากาศการเฉลิมฉลองในห้องแต่งตัวดิดิเย่ด็อกบากองหน้าระดับตำนานและกัปตันทีมซึ่งเป็นชาวคริสต์จากตอนใต้และมีภรรยาเป็นชาวมุสลิมจากตอนเหนือ
ได้ตัดสินใจใช้ช่วงเวลานั้นสร้างความเปลี่ยนแปลงเขาพูดต่อหน้ากล้องโทรทัศน์ที่ถ่ายทอดสดกลับไปยังประเทศบ้านเกิดพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนและกล่าวคำอ้อนวอนต่อคู่ขัดแย้งทางการเมืองทั้งสองฝ่ายขอให้วางอาวุธและหันมาจัดการเลือกตั้งอย่างสันติเหตุการณ์ครั้งนั้นได้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อผู้คนทั้งชาติและนำไปสู่การเจรจาหยุดยิงในอีก1 สัปดาห์ต่อมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ยุทธศาสตร์สันติภาพของดิดิเย่ด็อกบายังดำเนินต่อมาในปี 2007 เมื่อเขาสร้างแรงกดดันให้รัฐบาลยอมย้ายสถานที่จัดการแข่งขันฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพซึ่งเป็นนัดสำคัญกับทีมชาติมาดากัสการ์จากเมืองหลวงไปยังเมืองบูอาเก้ซึ่งเป็นฐานที่มั่นหลักของกองกำลังกบฏทางภาคเหนือการตัดสินใจครั้งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์เชิงสัญลักษณ์ว่าคนในชาตินั้นสามารถเปิดพรมแดนที่เคยถูกปิดกั้นและกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสันติได้อีกครั้งภาพการคุกเข่าของกัปตันทีมชาติได้กลายเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ยืนยันว่าพลังร่วมของคนในชาติมีความแข็งแกร่งเหนือกว่าความขัดแย้งและการแบ่งแยกแม้ปาฏิหาริย์จากกีฬาฟุตบอลจะเคยช่วยยับยั้งความรุนแรงได้ในอดีตแต่ว่าความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ปัญหาความยากจนของเกษตรกรและการเมืองที่ผูกขาดก็ยังเป็นความท้าทายสำคัญของประเทศอย่างไรก็ตามนานาชาติและองค์กรระดับโลกได้เข้ามามีส่วนร่วมในการวางรากฐานเพื่อแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างเหล่านี้อย่างจริงจังในมิติของวิกฤตแรงงานเด็กรัฐบาลได้บรรลุข้อตกลงกรอบความร่วมมือลดแรงงานเด็กในอุตสาหกรรมโกโก้โดยมีการนำระบบเฝ้าระวังและการจัดการมาบังคับใช้รวมถึงการออกกฎหมายเพื่อดำเนินคดีกับการค้ามนุษย์ด้านอุตสาหกรรมช็อกโกแลตระดับโลกก็ถูกกดดันให้ต้องตรวจสอบห่วงโซ่อุปทานของตนเองนำมาสู่การร่วมทุนในโครงการสร้างโรงเรียนที่สร้างโรงเรียนใหม่ได้สำเร็จกว่า104แห่งเพื่อดึงเด็กกำพร้าและเด็กไร้สัญชาตินำกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาปกตินอกจากนี้ภาคเอกชนและองค์กรอิสระยังร่วมกันผลักดันนโยบายประกันรายได้เพื่อการดำรงชีพเพื่อให้เกษตรกรหลุดพ้นจากวงจรความยากจนซึ่งเป็นต้นตอของการใช้แรงงานที่ไม่เป็นธรรมในด้านเทคโนโลยีและการปรับตัวสู่อนาคตกอตดิวัวกำลังเปลี่ยนผ่านเมืองอาบีจานให้กลายเป็นซิลิคอนลากูนผ่านการขับเคลื่อนกฎหมายสนับสนุนนวัตกรรมความร่วมมือระหว่างรัฐและเครือข่ายเทคโนโลยีจากฝรั่งเศสกำลังสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ใหม่ที่มุ่งเน้นวิทยาศาสตร์ข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์เพื่อยกระดับแรงงานเยาวชนให้ก้าวข้ามข้อจำกัดของภาคเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม